กลางดึกท่ามกลางพายุหิมะเสียงร้องโหยหวนเสียดแทงใจของผู้หญิงคนหนึ่งดังออกมาจากในป่าบาบาร่าล้มลงบนกองหิมะหนากลางป่าถุงเท้าสีส้มข้างหนึ่งอยู่ใกล้ร่างของเธอส่วนแอนเนตหญิงสาวที่หายตัวไปในวันเดียวกันสวมถุงเท้าสีส้มข้างหนึ่งบนเท้าซ้ายทำไมถุงเท้าสีส้มของแอนเนตจึงไปปรากฏอยู่ใกล้กับร่างของบาบาร่าตำรวจพบว่าในกระเป๋าเป้ของแอนเนตมีนามบัตรของเจฟสามีของบาบาร่าหรือว่าเจฟจะเป็นคนที่ทำร้ายทั้งบาบาร่าภรรยาและแอนเนตหญิงแปลกหน้าใครกันแน่ที่ก่อเหตุต่อเนื่องในคืนที่เกิดพายุหิมะแล้วทำไมตำรวจถึงจับกลุ่มคนร้ายได้ในอีก40 ปีให้หลังสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบลับคดีที่เราจะพูดถึงในวันนี้เกิดขึ้นในคืนที่เกิดพายุหิมะบาบาร่าโอเบอร์โฮเชอร์วัย29 ปีและสามีเจฟโอเบอร์โฮเชอร์ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอัลมารัฐโคโลราโดซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งสกีรีสอร์ทชื่อดังอย่างเมืองเบรคเคนลิดประมาณ16 ไมล์เจฟเปิดบริษัทซ่อมอุปกรณ์ส่วนบาบาร่าภรรยาทำงานแผนกต้อนรับที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในเบรคเคนลิดในวันที่6 มกราคมปี 1982บาบาร่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเธอดีใจมากจึงนัดเพื่อนๆว่าเย็นนี้จะไปดื่มที่บาร์ด้วยกันเพื่อเลี้ยงฉลองตอนหัวค่ำเวลา 18:20 นาทีเธอโทรศัพท์ไปบอกเจฟว่าจะกลับบ้านช้าหน่อยจากนั้นก็ไปดื่มกับเพื่อนที่ชื่อเชมและแดนตอนประมาณ 20:30บาบาร่าก็ลุกขึ้นเพราะอยากกลับบ้านแต่เชมกับแดนยังอยากอยู่ต่ออีกหน่อยดังนั้นตอนประมาณ 19:50 นาทีบาบาร่าจึงออกจากบาร์ไปคนเดียวเดินมุ่งหน้าไปยังร้านสะดวกซื้อที่อยู่ปากทางของเมืองเบรคเคนลิดตรงปากทางนั้นคือถนนทางหลวงส่วนด้านข้างร้านสะดวกซื้อเป็นที่จอดรถคนท้องที่มักจะไปโบกรถที่นั่นเมืองเบรคเคนลิดในปี 1982 มีพื้นที่ไม่มากแล้วก็ปลอดภัยมากในสมัยนั้นการโบกรถเป็นเรื่องปกติมากเบรคเคนลิดเป็นเมืองแห่งสกีมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากแล้วก็มีอีกหลายคนที่เหมือนบาบาร่าคือทำงานอยู่ที่นี่แต่ไม่ได้พักอยู่ที่นี่ตอนประมาณ 20:00 นคนรู้จักคนหนึ่งขับรถบรรทุกเตรียมจะออกรถเขาเห็นบาบาร่ายืนตากลมหนาวอยู่จึงชวนให้เธอติดรถไปด้วยแต่บาบาร่าก็ปฏิเสธเพราะปลายทางที่บุคคลนั้นจะไปยังห่างจากบ้านของเธออีก10 กว่าไมล์เธออยากมุ่งตรงกลับบ้านเลยไม่อยากไปทรมานกลางทางอีกด้วยเหตุนี้คนรู้จักจึงขับรถออกไปคืนนั้นอุณหภูมิอยู่ที่-29 องศาเซลเซียสเจฟสามีของบาบาร่าอยู่บ้านคนเดียวเขาดื่มเบียร์อยู่บนโซฟากำลังดูโทรทัศน์เวลาผ่านไปถึง20:00 นแล้วภรรยาก็ไม่ส่งข่าวมาอีกเลยตั้งแต่ที่โทรมาตอน18:30เมื่อเกิดความคิดนี้เจฟก็รู้สึกขุ่นเคืองใจเล็กน้อยภรรยาได้เลื่อนตำแหน่งแต่ไม่ยอมกลับบ้านมาฉลองกับเขากลับออกไปดื่มกับเพื่อนดื่มจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ส่งข่าวมาอาจจะดื่มจนเมาไปแล้วเมื่อนึกมาถึงตรงนี้เจฟก็กระดกเบียร์ในมือจนหมดเกลี้ยงผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็หลับไปบนโซฟาไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเจฟก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงหวอของรถฉุกเฉินที่วิ่งผ่านหน้าบ้านเขามองนาฬิกาบนผนังเป็นเวลา 1:00 แล้วทำไมภรรยายังไม่กลับมาอีกเมื่อเห็นว่าอากาศด้านนอกแย่มากจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดีผ่านไปอีก1 ชั่วโมง 2:00 แล้วบาบาร่าก็ยังไม่กลับมาแล้วก็ไม่โทรศัพท์มาด้วยเวลานั้นบาร์ก็ปิดหมดแล้วภรรยาจะไปไหนได้เวลา 2:45 นาทีเจฟก็ทนไม่ไหวเขาหยิบเสื้อคลุมออกจากบ้านมุ่งหน้าไปที่บ้านของเชมก็คือหนึ่งในเพื่อนที่ไปดื่มกับบาบาร่าซึ่งเดิมทีควรจะเป็นคนพาบาบาร่ามาส่งบ้านแต่เชมบอกเจฟว่าบาบาร่าออกไปจากบาร์ตั้งแต่ 20:30 แล้วเจฟรู้สึกถึงลางไม่ดีและเริ่มรู้สึกกลัวเขารีบกลับบ้านกระโดดขึ้นรถของตัวเองแล้วขับรถมุ่งหน้าไปเบรคเคนลิดท่ามกลางความมืดอันหนาวเหน็บเจฟไปถึงตึกออฟฟิศของบาบาร่าก่อนเขาคิดในใจว่าไม่แน่ภรรยาอาจจะเมากลับบ้านไม่ไหวเลยไปนอนค้างที่ออฟฟิศแต่อาคารก็ปิดประตูแน่นหนาด้านในมืดสนิทไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวตอน 3:30 เจฟไปแจ้งความที่สถานีตำรวจพอตำรวจได้ฟังเรื่องราวก็บอกว่าไม่แน่บางทีเธออาจจะหาที่พักได้แล้วเรื่องแบบนี้ตำรวจเจอมาเยอะแล้วแต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญพรุ่งนี้เช้าเธออาจจะกลับมาเองก็ได้เมื่อตำรวจบอกเช่นนี้เจฟจึงออกจากสถานีตำรวจอย่างหมดหนทาง
เขาขับรถวนอยู่ในเมืองเพื่อตามหาภรรยาสุดท้ายเขาก็ถอดใจระหว่างทางกลับบ้านเขายังคงมีความหวังว่าไม่แน่เวลานี้บาบาร่าอาจจะอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้แล้วสุดท้ายเขาก็เห็นว่าภายในบ้านมืดสนิทไม่มีใครอยู่เลยเช้าวันรุ่งขึ้นตอน 9 โมงเช้าเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นก็ปลุกให้เจฟตื่นขึ้นมาบนโซฟาเมื่อคืนเขาไม่ได้กลับเข้าไปในห้องตอนแรกกะว่าจะรอภรรยาอยู่ที่โซฟาไม่นึกว่าจะเผลอหลับไปเจฟคิดในใจว่าโทรศัพท์สายนี้อาจจะเป็นบาบาร่าก็ได้แต่พอเขารับสายปลายสายกลับเป็นเสียงของผู้ชายที่นี่คือฟาร์มโดนัลด์ฮามิลตันบาบาร่าเป็นภรรยาของคุณใช่ไหมใบขับขี่ของเธอตกอยู่ที่ฟาร์มของเราเจฟถามด้วยความสับสนว่าไม่ทราบว่าฟาร์มของคุณอยู่ที่ไหนพวกเราอยู่ที่เมืองโคโมอยู่ห่างจากเบรคเคนลิด 32.8 ไมล์แล้วเส้นทางจากเบรคเคนลิดไปโคโมก็ต้องผ่านเมืองอัลมาที่เจฟกับบาบาร่าอาศัยอยู่แล้วใบขับขี่ของบาบาร่าไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงบาบาร่าหายไปไหนกันแน่เจฟชวนเพื่อนให้ไปที่ฟาร์มในเมืองโคโมด้วยกันเพื่อไปเอาใบขับขี่ของภรรยาและดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อวานหิมะตกทั้งคืนพื้นถนนปกคลุมด้วยหิมะทุ่งนาข้างทางก็ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวจุดที่อยู่ห่างจากฟาร์มไปประมาณ4 ไมล์เจฟมองเห็นวัตถุสีดำอยู่บนพื้นหิมะในทุ่งนาข้างทางเจฟจึงหยุดรถแล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆมันคือกระเป๋าเป้แล้วที่บังเอิญมากก็คือกระเป๋าเป้ใบนี้เป็นของบาบาร่าแล้วข้างๆกระเป๋าเป้ยังมีถุงมือขนสัตว์ที่เลอะคราบโลหิตอีก1 คู่ถุงมือคู่นี้ก็เป็นของบาบาร่าเช่นกันแล้วข้างๆก็ยังมีกระดาษทิชชู่ที่มีกลิ่นคาวรวมทั้งก้นบุหรี่อีกอันหนึ่งตำรวจรีบรุดมายังที่เกิดเหตุและสันนิษฐานว่าวัตถุเหล่านี้น่าจะถูกโยนออกมาจากหน้าต่างรถยนต์ซึ่งรถคันนั้นน่าจะกำลังมุ่งหน้าไปทางเมืองเดนเวอร์บนพื้นหิมะในที่เกิดเหตุมีเพียงรอยเท้าของเจฟที่เดินเข้าไปดูวัตถุเหล่านั้นแล้วเขาก็สัมผัสวัตถุพวกนั้นด้วยนั่นก็หมายความว่ามีการปนเปื้อนแล้ววัตถุเหล่านี้อยู่ห่างจากริมถนนไป30 ไมล์เทียบเท่ากับระยะทางประมาณ9 เมตรตอนนั้นเจฟน่าจะกำลังรีบไปที่ฟาร์มเพื่อเอาใบขับขี่ของภรรยาแล้วทำไมเขาถึงยังมองซ้ายมองขวาจนไปเห็นกระเป๋าเป้ใบนี้ล่ะแล้วเขาที่น่าจะกำลังรีบทำไมถึงหยุดรถแล้วลงไปดูล่ะตำรวจเริ่มสงสัยเขาแล้วหลังจากได้ใบขับขี่ของภรรยาคืนมาแล้วเจฟก็รวมกลุ่มกับเพื่อนๆไปตามหาบาบาร่าตามเส้นทางถนนทางหลวงพวกเขาไปที่ลานจอดรถเล็กๆแห่งหนึ่งแถวช่องเขาคูเชอร์ที่อยู่ห่างจากเบรคเคนลิดไปทางใต้10 ไมล์เมื่อจอดรถแล้วก็เริ่มตามหาแล้วพวกเขาก็พบร่างของบาบาร่าภายในป่าที่อยู่ห่างจากลานจอดรถไปทางทิศใต้30 ไมล์และห่างจากริมถนน20 ไมล์พวงกุญแจของบาบาร่าตกอยู่ในลานจอดรถพวงกุญแจนี้มีรูปทรงเหมือนตะขอเหล็กก่อนหน้านี้บาบาร่ายังเคยพูดเล่นว่าพวงกุญแจนี้สามารถใช้ป้องกันตัวได้นะบริเวณใกล้กับที่จอดรถยังเจอถุงเท้าสีส้มข้างหนึ่งด้วยข้อมือของบาบาร่าถูกมัดไว้ด้วยเชือกพลาสติกจากร่องรอยในที่เกิดเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายพยายามมัดมือบาบาร่าในที่จอดรถแต่บาบาร่าเอาตัวรอดไปได้หลังจากนั้นบาบาร่าก็วิ่งหนีไปตามเส้นทางลงเขาแต่เนื่องจากหิมะตกหนักมากแล้วหิมะบนพื้นก็หนามากเธอจึงวิ่งหนีไปได้ไม่ไกลหลังจากวิ่งไปได้300 ไมล์เธอก็ถูกคนร้ายยิงแต่บาบาร่ายังไม่ล้มเธอยังวิ่งต่อไปอีกหน่อยจากนั้นจึงล้มลงในป่าและเสียชีวิตอยู่กลางพายุหิมะบาดแผลบนร่างของบาบาร่าเกิดจากอาวุธขนาด.38หรือไม่ก็อาวุธขนาด.35.7ผลการชันสูตรรายงานว่าบาบาร่าไม่ได้ถูกล่วงละเมิดเมื่อมาถึงตอนนี้ผู้ต้องสงสัยอันดับ1ของตำรวจก็คือเจฟที่เป็นสามีเหตุผลหนึ่งก็คือเขาน่าสงสัยมากที่เป็นคนเจอกระเป๋าเป้ใบนั้นแล้วอีกอย่างทำไมพวกเขาถึงไปจอดรถอยู่ที่ลานจอดรถที่เป็นจุดเกิดเหตุพอดีแล้วในสภาวะที่หิมะหนาขนาดนั้นก็ยังหาร่างของบาบาร่าเจอได้อย่างรวดเร็วแบบพอดิบพอดีบาบาร่าสูง160 เซนติเมตรน้ำหนัก45 กิโลกรัมมีผมสีทองและดวงตาสีฟ้าน่าหลงไหล6 วันก่อนเกิดเหตุ2 สามีภรรยายังไปร่วมงานปาร์ตี้ของเพื่อนและประกาศว่าอยากมีลูกพวกเขาแต่งงานมา4 ปีครึ่งแล้วแต่มีข่าวลือว่าเจฟมีชู้1 ปีก่อนเกิดเหตุพี่สาวของบาบาร่าจัดงานแต่งงานที่รัฐวิสคอนซินมีบาบาร่าไปร่วมงานคนเดียวโดยที่เจฟไม่ได้ไปด้วยแต่ตำรวจก็ยังไม่มีหลักฐานใด
ส่วนเจฟเองก็บอกว่าในคืนนั้นมีญาติมาหาที่บ้านครู่หนึ่งแล้วญาติก็เป็นพยานให้เจฟด้วยในสมัยนั้นยังมีเงื่อนไขจำกัดถึงแม้บนถุงมือที่เป็นวัตถุพยานจะมีคราบโลหิตแต่ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจสอบได้ว่าโลหิตนั้นเป็นของใครคดีของบาบาร่าจึงไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมแต่อีก6 เดือนต่อมามีคนพบร่างของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่หายตัวไปในวันเดียวกันกับบาบาร่าแล้วในกระเป๋าสตางค์ของเธอก็มีนามบัตรของเจฟอยู่แอนเนต เชอร์นี่วัย 21 ปีอาศัยอยู่ในเมืองบลูริเวอร์ซึ่งอยู่ห่างจากเบรคเคลิต 5 ไมล์ตอนกลางวันเธอทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองฟริกสโกซึ่งอยู่ทางเหนือของเบรคเคลิตพอตกเย็นเธอก็ไปเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งในเบรคเคลิตในวันที่ 6 มกราคมแอนเนตรู้สึกไม่ค่อยสบายเธอจึงเลิกงานก่อนเวลาจากโรงแรมในฟริกสโกเพื่อไปหาหมอที่คลินิกแถวนั้นและได้ใบสั่งยามาจากนั้นก็โบกรถไปเบรคเคลิตในเวลาประมาณ 16:45 นาทีเธอไปซื้อยาที่ร้านขายยาแห่งหนึ่งเภสัชกรในร้านบอกว่าตอนนั้นแอนเนตอยู่กับผู้หญิงอีกคนแต่เธอไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นผู้หญิงคนนั้นยังบอกด้วยว่าต้องการซื้อบุหรี่แล้วแอนเนตก็เป็นคนออกเงินให้ในเวลาต่อมาตำรวจก็ยังตรวจสอบไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครคืนวันนั้นเดิมทีแอนเนตควรจะมาเปลี่ยนเวรที่บาร์ตอน 2 ทุ่มแต่เธอกลับไม่มาปรากฏตัวเลยแล้วอีก6 เดือนต่อมาในเดือนกรกฎาคมปี 1982 เด็กชายวัย 9 ขวบคนหนึ่งพบร่างของแอนเนตอยู่ในลำธารเล็กๆที่อยู่ห่างจากเบรคเคลิตลงไปทางใต้ 24.6 ไมล์ร่างของเธอคว่ำหน้าอยู่และยังสวมเสื้อผ้าแต่ก็อยู่ในสภาพรุงรังมากขาซ้ายของเธอสวมถุงเท้าสีส้มซึ่งถุงเท้าสีส้มข้างนี้ก็เป็นคู่เดียวกันกับถุงเท้าสีส้มอีกข้างที่พบอยู่ในลานจอดรถที่บาบาร่าถูกทำร้ายถุงเท้าสีส้มนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่แม่ของแอนเนตมอบให้เธอร่างของแอนเนตมีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดและถูกยิงจากด้านหลังด้วยอาวุธแบบเดียวกันกับที่ทำร้ายบาบาร่าด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงคาดเดาความเคลื่อนไหวของคนร้ายในคืนนั้นว่าเขารับแอนเนตขึ้นรถมาก่อนที่เบรคเคลิตแล้วพาเธอไปแถวนั้นบังคับให้เธอมีความสัมพันธ์ด้วยหลังจากเสร็จสิ้นแอนเนตก็สวมเสื้อผ้าด้วยความลนลานจนทำให้สวมถุงเท้าเพียงข้างเดียวจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเธอแอบหนีลงจากรถหรือคนร้ายปล่อยเธอลงมาเองแล้วในขณะที่เธอกำลังวิ่งหนีคนร้ายก็ยิงเธอจากด้านหลังแล้วคนร้ายก็ไปจากที่นั่นขับรถกลับไปที่เบรคเคลิตแล้วรับบาบาร่าขึ้นรถพาเธอไปที่ลานจอดรถแห่งนั้นบาบาร่าพยายามขัดขืนและหนีลงจากรถโดยในระหว่างที่ลงจากรถเธอน่าจะเผลอเอาถุงเท้าสีส้มที่อยู่บนรถติดลงไปด้วยหรือไม่คนร้ายก็อาจจะโยนถุงเท้าข้างนั้นทิ้งไปเองจากนั้นบาบาร่าก็ล้มลงและเสียชีวิตแล้วคนร้ายก็หนีไปแอนเนตประสบเหตุก่อนบาบาร่าเป็นเวลา2 ชั่วโมงตำรวจเจอกระเป๋าเป้ของแอนเนตอยู่ข้างทางใกล้กับช่องเขาฮูเชอร์แล้วก็พบนามบัตรของเจฟที่เป็นสามีของบาบาร่าอยู่ในกระเป๋าสตางค์ในกระเป๋าเป้ซึ่งบริเวณช่องเขาฮูเชอร์นี้ก็คือจุดที่พบร่างของบาบาร่าตำรวจรีบตามเจฟมาสอบปากคำตอนแรกเจฟบอกว่าเขาไม่รู้จักแอนเนตแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันเจฟเห็นข่าวของแอนเนตในหนังสือพิมพ์ในข่าวมีภาพของแอนเนตเขาจึงเปลี่ยนคำให้การว่าเขาเคยรับแอนเนตขึ้นรถมาครั้งหนึ่งแล้วให้นามบัตรของตัวเองไว้แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเรื่องนี้มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่านามบัตรของสามีเหยื่อคนหนึ่งถูกพบอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเหยื่ออีกคนตำรวจยังคงพุ่งความสงสัยไปที่เจฟส่วนเจฟก็ยังคงยืนกรานหนักแน่นว่าคนที่ทำร้ายภรรยาต้องเป็นคนรู้จักแน่นอนเพราะบาบาร่าเคยบอกเขาว่าเวลาที่เธอโบกรถจะมีเงื่อนไขหลัก2 ข้อคือ 1. ต้องมีผู้หญิงอยู่ในรถด้วยหรือ 2. คนขับต้องเป็นคนที่เธอรู้จักแล้ววันนั้นเขาก็บอกภรรยาแล้วว่าถ้าโบกรถไม่ได้ให้บอกเขาจะไปรับเธอวันนั้นภรรยาจะต้องเจอคนรู้จักแน่ๆถึงได้ขึ้นรถไปเวลาล่วงเลยไปจนถึงปี 1998 ถุงมือที่พบในที่เกิดเหตุของบาบาร่าถูกส่งไปตรวจสอบผลตรวจ DNA ระบุว่าโลหิตไม่ใช่ของเจฟจึงพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยถ้าเช่นนั้นแล้วเป็นของใครล่ะคดีไม่มีความคืบหน้าใดๆจนกลายเป็นคดีค้างคาจนกระทั่งอีก39 ปีต่อมาในเดือนมีนาคมปี 2021 จู่ๆตำรวจรัฐโคโลราโดก็ได้ประกาศว่าจับตัวผู้ต้องสงสัยในคดีของบาบาร่าและแอนเนตได้แล้วเขาคืออาลัน ลี ฟิลิปที่ขณะนั้นอายุ70 ปีแล้ว
เมื่อผู้คนเห็นภาพวัยหนุ่มของอลันที่อยู่ในข่าวก็ต้องตกตะลึงที่พบว่าเขาคือชายหนุ่มที่ทีมกู้ภัยเคยช่วยชีวิตออกมาจากพายุหิมะบนภูเขาในคืนวันที่ 6 มกราคมซึ่งเป็นวันเกิดเหตุตอนนั้นอลันอายุ 30 ปีเป็นช่างเครื่องในคืนวันที่ 6 มกราคมอลันขับรถปิกอัพไปเมืองเคลียร์ครีกท่ามกลางพายุหิมะเคลียร์ครีกอยู่ห่างจากเบรคเคนลิดโดยขับรถประมาณ1 ชั่วโมงเขาคุ้นเคยกับพื้นที่แถบนี้มากเพราะเขาอาศัยอยู่ในเขตจอร์จทาวน์ตอนนั้นเขาติดพายุหิมะอยู่แถวช่องเขากวาเนลล่าจากแผนที่จะเห็นว่าบริเวณนี้อยู่บนภูเขาแล้วรถของเขาติดอยู่ในหิมะขับต่อไปไม่ได้ขณะนั้นมีอุณหภูมิ-29 องศาเซลเซียสอลันลงจากรถกะว่าจะเดินเข้าไปในสกีรีสอร์ทแถวนั้นแต่อากาศหนาวมากเขาเดินไปได้ไม่กี่ก้าวก็ทนไม่ไหวจึงกลับขึ้นมาบนรถเขาเปิดไฟหน้ารถใช้ไฟทำเป็นสัญญาณรหัสมอร์สว่า SOS โดยภาวนาว่าจะมีคนมองเห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือของเขาโชคดีมากที่ตอนนั้นมีเครื่องบินพาณิชย์ลำหนึ่งที่บินจากเดนเวอร์ไปโคโลราโดผ่านมาพอดีและโชคดีคูณ 2ที่บนเครื่องบินมีผู้โดยสารคนหนึ่งที่เป็นตำรวจแล้วตอนนั้นเขาก็กำลังดูวิวนอกหน้าต่างอยู่พอดีตอนที่มองลงไปด้านล่างเขาก็เห็นไฟรถกระพริบพอดีโชคดีคูณ 3คือเขาเป็นตำรวจเขาจึงรู้สัญญาณขอความช่วยเหลือโชคดีคูณ 4คือตำรวจแจ้งกับพนักงานบนเครื่องบินแล้วพนักงานก็ให้ความสำคัญมากรีบรายงานไปยังองค์กรบริหารการบินทางองค์กรจึงส่งเครื่องบินเล็ก2 ลำไปยังจุดที่อลันติดอยู่แล้วทีมกู้ภัยท้องถิ่นก็ตามไปช่วยเหลือภายในเวลา15 นาทีด้วยเหตุนี้อลันจึงโชคดีถูกช่วยออกมาได้ตอนนั้นบนใบหน้าของเขามีรอยช้ำขนาดใหญ่แต่ไม่มีบาดแผลอื่นเจ้าหน้าที่กู้ภัยถามเขาว่าทำไมถึงขับรถทางไกลกลางดึกท่ามกลางสภาพอากาศเช่นนี้อลันบอกว่าตอนนั้นผมดื่มไปเยอะมากอยากขับรถกลับบ้านผมคิดว่าขับขึ้นเขามันใกล้กว่าแล้วจะได้ถึงบ้านเร็วหน่อยพอถามว่าทำไมใบหน้าถึงมีรอยช้ำเขาบอกว่าตอนนั้นเขากะจะจอดรถพักข้างทางแป๊บหนึ่งแต่พอลงจากรถหิมะก็ปลิวเข้าตาจนเขายืนไม่อยู่เลยเซไปชนรถปิกอัพเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ได้สงสัยอะไรกับคำตอบที่ไม่ชัดเจนของอลันถึงยังไงตอนนั้นเขาก็ดื่มไปเยอะต่อมาเหตุการณ์การช่วยเหลือครั้งนี้ก็กลายเป็นข่าวด้วยผู้คนต่างคิดว่าอลันโชคดีมากนึกไม่ถึงว่า39 ปีให้หลังเขาจะมาปรากฏอยู่ในข่าวอีกครั้งแต่เป็นในสถานะของผู้ร้ายตำรวจบอกว่าในปี 1998 พวกเขาส่งคราบโลหิตบนถุงมือไปตรวจพิสูจน์ DNA ผลปรากฏว่าเป็นโลหิตของชายแปลกหน้าแต่ตอนนั้นก็ยังจับคู่กับ DNA ในฐานข้อมูลไม่ได้จนมาถึงปี 2021 จากฐานข้อมูลทางพันธุกรรมที่ตัดทอนผู้ต้องสงสัยจนเหลือ 12,000 คนสุดท้ายก็ไปตรงกับ DNA ของอลันในตอนนั้นอลันอายุ 70 ปีแล้วมีลูก 3 คนและยังคงอาศัยอยู่ที่เคลียร์ครีกส่วนเรื่องที่ตำรวจหา DNA ของเขามาได้ก็เพราะอลันเคยทิ้งกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วไว้ที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งแล้วตำรวจเก็บมาได้ตำรวจจึงมีข้อมูล DNA ของเขา6 สัปดาห์ต่อมาในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2021 อลันถูกจับกุมและตั้งข้อหาในคดีทำร้ายผู้อื่น 2 คดีโดยเปิดการพิจารณาคดีในวันที่ 7 พฤศจิกายนอลันถูกตัดสินว่ามีความผิดให้จำคุกตลอดชีวิตใน 2 คดีเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้หลังจากก่อเหตุอลันก็ตัดสินใจใช้เส้นทางบนเขาโดยอาจจะคิดว่าจะได้มีคนเห็นเขาไม่มากลดโอกาสที่จะมีคนสงสัยเขาแต่นึกไม่ถึงว่าเขากลับเจอพายุหิมะและติดอยู่บนเขาจนสุดท้ายก็กลายเป็นข่าวใหญ่ทุกคนต่างรู้ว่าในคืนนั้นเขาไปปรากฏตัวอยู่ที่นั่นแต่กลับไม่มีใครเคยสงสัยเขาเลยมาลองคิดดูแล้วคดีนี้ก็ชวนให้รู้สึกคาดไม่ถึงจริงๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เขียนเล่าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปภายในอพาร์ตเมนต์หญิงสาว4 คนถูกกระหน่ำแทงชายชุดเหลืองที่กำลังเปิดประตูมีท่าทีเย็นเยือกโตว่าตัวเองตั้งหากคือเหยื่อชายชุดเหลืองซึ่งปรากฏตัวอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ในขณะนี้คือใครชายชุดเหลืองปฏิเสธไม่เปิดประตูท่าเดียวแต่พอยอมเปิดประตูแล้วเหตุใดถึงกลับยอมรับผิดแต่โดยดีเขาผู้เคยถูกถากถางว่าซื่อบื้อและน่าเบื่อเหตุใดถึงคลุ้มคลั่งไล่ทำร้ายผู้หญิง4 คนขึ้นมาอย่างกระทันหัน
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับในวันนี้เราจะมาตามหาความจริงเบื้องหลังคดี SM ที่โหดที่สุดในสิงคโปร์กันนะครับณเวลา 22:13 นาทีของวันที่ 18 กันยายน ปี 2008 หญิงเจ้าของห้องที่ชั้น 5 ในอาคารเลขที่ 349 ถนนเลขที่ 11 เขตอี้ซุนประเทศสิงคโปร์กำลังโทรศัพท์อยู่ตรงริมหน้าต่างและในทันใดนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงตุบดังลั่นพอหันไปดูเธอก็ต้องตกใจจนขนลุกสู้เธอจึงรีบต่อสายหาตำรวจทันทีตำรวจรุดมายังสถานที่เกิดเหตุผู้ที่ตกลงมานั้นเป็นหญิงเอเชียอายุประมาณ30ปีสวมชุดแสกกระโปรงสีดำและไร้สัญญาณชีพใดๆสุดท้ายตำรวจจึงอาศัยจุดตกของหญิงสาวเริ่มไล่ตรวจค้นอาคารทั้ง12ชั้นเพื่อหาห้องที่เธอร่วงลงมาและเมื่อไล่ตรวจค้นมาจนถึงชั้นที่6รอยประทับสีแดงบนกรอบประตูก็สะดุดตาตำรวจซึ่งตำรวจก็ได้ยินชัดว่าภายในห้องมีความเคลื่อนไหวหากแต่ไม่มีใครมาเปิดประตูจึงยิ่งทำให้ตำรวจสงสัยมากขึ้นเลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปแต่ทว่าในจังหวะนั้นชายชุดเหลืองคนหนึ่งก็โผล่หน้าออกมาแต่เขายังปฏิเสธที่จะเปิดประตูในเมื่อกล่อมไม่ได้ตำรวจจึงยืนวิธีการใช้กำลังโดยการเลื่อยประตูทิ้งเสียเลยและทันทีที่ตำรวจเข้าห้องไปได้กลิ่นฉุนไม่พึงประสงค์ก็พุ่งปะทะจมูกขณะเดียวกันภาพสลดก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าทุกคนห้องพักที่เกิดเหตุมีห้องแยกย่อย3ห้องโดยที่ภายในห้องนอนหลักตำรวจได้พบร่างเพศหญิง2คนหนึ่งในนั้นเป็นหญิงวัยกลางคนอายุราว40ปีส่วนผู้หญิงอีก1คนเป็นสาวน้อยอายุเพียง10กว่าขวบในตอนที่ตำรวจมาถึงทั้ง2คนสิ้นลมหายใจไปแล้วพร้อมกับนั้นตำรวจยังเจอเหยื่อที่อายุน้อยกว่าอีก1คนภายในห้องน้ำด้วยแต่โชคยังดีที่ในตอนที่ตำรวจมาถึงเด็กน้อยรายนี้ยังมีลมหายใจอยู่ทางตำรวจจึงรีบประสานส่งเธอไปโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยชีวิตหากแต่จะรอดหรือไม่ก็ยังไม่อาจบอกได้เมื่อรวมกับหญิงสาวที่ตกตึกก่อนหน้านี้เท่ากับว่าตำรวจพบเหยื่อแล้วทั้งสิ้น4คนและบุคคลต้องสงสัยมากที่สุดก็คือชายชุดเหลืองที่ปฏิเสธการเปิดประตูตำรวจจัดการสับกุญแจมือเขาเตรียมนำตัวไปสอบสวนต่อที่สถานีตำรวจหากแต่สิ่งที่ตำรวจคาดไม่ถึงก็คือชายชุดเหลืองยอมรับสารภาพในระหว่างการควบคุมตัวนั่นเองโดยที่เขาจั่วหัวประโยคขึ้นมาว่าตำรวจนำข้อสงสัยดังกล่าวมาทำการสอบสวนขยายผลต่อแต่ไม่ว่าจะสอบปากคำอย่างไรชายชุดเหลืองก็ไม่ยอมปริปากท่าเดียวได้แต่พูดทวนซ้ำไปซ้ำมาว่าสมน้ำหน้าพวกเธอแล้วผมทำร้ายพวกเธอเองพวกคุณลงโทษผมได้เลยสำหรับเหตุผลของการทำร้ายที่เขาไม่บอกนั้นในตอนแรกตำรวจก็งุนงงสงสัยแต่พอคลี่คลายมูลเหตุและผลของคดีแล้วผู้คนส่วนใหญ่ก็เข้าใจมันได้ดีซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนทำให้ตำรวจทราบว่าชายชุดเหลืองมีชื่อว่าในหวังจื้อเจี้ยนอายุ41ปีเป็นชาวเมืองเทียนจินประเทศจีนวีซ่าที่เขาถืออยู่เป็นวีซ่าพำนักระยะสั้นในสิงคโปร์ปัจจุบันอยู่ในสถานะคนตกงานส่วนเหยื่อ4รายเป็นแม่ลูกจำนวน2คู่โดยผู้หญิง2คนในห้องนอนหลักเป็นแม่ลูกกัน1คู่คนเป็นแม่มีชื่อว่านางจางเหมิงอายุ42ปีเป็นชาวเมืองเทียนจินเช่นเดียวกันเธอเป็นเจ้าของบริษัทเดินเรือรายหนึ่งปัจจุบันอยู่ในสถานะหย่าร้างอดีตสามีเป็นตำรวจเหตุที่นางจางเหมิงมาสิงคโปร์ก็เพื่ออยู่เป็นเพื่อนลูกสาวเรียนหนังสือผู้เป็นแม่มีชื่อว่านางหยางเจี๋ยอายุ36ปีรูปร่างหน้าตาดีมากเป็นชาวเมืองเซินหยางประเทศจีนผ่านการแต่งงานมาแล้ว2ครั้งและมีลูกสาว1คนกับอดีตสามีคนที่2ปัจจุบันอายุ8ขวบใช้ชีวิตอยู่กับผู้เป็นพ่อที่เมืองต้าเหลียนประเทศจีนส่วนลูกสาวคนโตที่เกิดกับอดีตสามีคนแรกนางหยางเจี๋ยเป็นคนเลี้ยงดูกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่สิงคโปร์และเด็กหญิงคนที่ถูกส่งไปช่วยชีวิตอยู่ก็คือลูกสาวคนโตของเธอเด็กหญิงหลีอายุ14ปีกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมนอร์ทแลนด์โดยเริ่มเรียนตั้งแต่เมื่อ1ปีก่อนจากข้อมูลข้างต้นดังกล่าวในหวังคนร้ายไม่ใช่บุคคลในครอบครัวของแม่ลูก2คู่นี้สักหน่อยและทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้เขาเกี่ยวข้องกับใครอย่างไรกันแน่จากการสอบสวนลงลึกทำให้คดียิ่งซับซ้อนมากขึ้นเพราะปากคำของเพื่อนบ้านหลายๆคนตำรวจได้รับข้อมูลเรื่องราว2แบบบางคนบอกว่าเห็นนายหวังกับนางหยางเจ๋ยออกจากบ้านและกลับมาบ้านด้วยกันบ่อยๆคิดว่าพวกเขาน่าจะมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวแต่เพื่อนบ้านบางคนก็บอกว่าเคยเห็นนายหวังเดินจูงมือช้อปปิ้งกับนางจางเหมิงและคิดว่าพวกเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
เมื่อแต่ละคนต่างพูดไม่ตรงกันทำให้ตำรวจยากที่จะตัดสินตำรวจจึงเริ่มสืบประวัติคุณแม่ทั้งสองคนจากปากคำของเพื่อนๆรอบตัวนางจางเหมิงเธอเป็นคนมีการศึกษาคนที่ได้สัมผัสกับเธอล้วนแล้วแต่ชมว่าเธอเป็นผู้หญิงอ่อนโยนคนหนึ่งแต่นางหยางเจี๋ยตรงกันข้ามกับเธอจากปากคำของเพื่อนบ้านคนเดียวกันเวลาที่นางหยางเจี๋ยออกจากบ้านจะแต่งตัวแต่งหน้าสวยเซ็กซี่งานที่ทำทุกวันนี้คือผู้ช่วยส่วนตัวของเฒ่าแก่วัย60กว่าท่านหนึ่งหน้าที่หลักคือดูแลอาหารการกินและความเป็นอยู่ของเขาหน้าที่การงานของเธอช่างน่าคิดไปไกลจริงๆขณะเดียวกันจากข้อมูลของสื่อมวลชนเฒ่าแก่คนดังกล่าวยังชอบให้เสื้อผ้าและเครื่องสำอางกับนางหยางเจี๋ยอยู่เสมอและจากบันทึกข้อความสนทนาของพวกเขาก็พบว่าเฒ่าแก่เคยบอกรักนางหยางเจี๋ยด้วยชัดเจนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ธรรมดาประกอบกับนางหยางเจี๋ยแต่งงานมาแล้ว2 ครั้งทุกคนเลยเข้าใจกันไปโดยปริยายว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตส่วนตัวนอกกรอบแน่นอนและเห็นไปในทางเดียวกันว่าในหวังคือคนรักของเธอแน่ๆหากแต่ในเวลานี้ลูกสาวของนางหยางเจี๋ยที่อยู่ในโรงพยาบาลฟื้นแล้วในฐานะที่เธอเป็นบุคคลในที่เกิดเหตุยอมรู้ความจริงของเรื่องราวหลายๆอย่างและทันทีที่ข้อมูลถูกเปิดเผยเรื่องราวก็กลับตาลปัตรจากปากคำของเด็กหญิงหลีในหวังไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่ของเธอเลยความสัมพันธ์กับเฒ่าแก่ก็เป็นแค่ข่าวลือเฒ่าแก่เคยบอกรักแม่ของเธอจริงแต่พอแม่ของเธอรับรู้ว่าเฒ่าแก่คิดแบบนี้กับตัวเองก็เอาของขวัญต่างๆคืนให้เฒ่าแก่ไปหมดเลยและกำลังเตรียมจะลาออกเร็วๆนี้ด้วยตอนท้ายเด็กหญิงหลียังยืนยันหนักแน่นว่าในหวังเป็นคนรักของนางจางเหมิงในหวังเชื่อฟังนางจางเหมิงมากต่อให้เป็นคำขอที่ไร้สาระเขาก็ทำตามหมดมีครั้งหนึ่งที่เด็กหญิงหลีเห็นกับตาว่านางจางเหมิงเอาหนังสือพิมพ์ให้ในหวังบอกให้เขาอยู่ในห้องเก็บของทั้งคืนห้ามออกมาและบอกว่าถ้าปวดหนักปวดเบาก็ให้ถ่ายบนหนังสือพิมพ์ซึ่งคืนนั้นในหวังก็ไม่ได้ออกมาจริงๆทำไมในหวังถึงเชื่อฟังนางจางเหมิงขนาดนี้มีความลับอยู่ในกำมือของนางจางเหมิงหรือว่ามีเหตุผลอย่างอื่นกันแน่ตำรวจย้อนกลับไปหาในหวังเพื่อสอบปากคำเขาอีกครั้งและเนื่องจากเด็กหญิงหลีฟื้นแล้วในหวังย่อมตระหนักว่าไม่อาจปิดบังได้อีกคราวนี้เขาเลยบอกเล่าความจริงออกมาเขาให้ปากคำกับตำรวจว่านางจางเหมิงดูภายนอกมีสง่าราศีแต่เบื้องหลังนั้นเธอก็เป็นแค่คนบ้าที่มีจิตใจบิดเบี้ยวสุดๆและความรักอันบิดเบี้ยวชวนตกใจก็ค่อยๆเปิดเผยสู่การรับรู้ของสาธารณะเดือนพฤษภาคมปี 2004 ในหวังต้องเจอกับการทรยศของภรรยาถูกบีบบังคับให้หย่าและเหตุผลที่ภรรยาทิ้งในหวังก็คือเขาซื่อบื้อเกินไปน่าเบื่อเกินไปเธอก็เลยหนีไปกับชายอื่นและในช่วงที่นายหวังกำลังเคว้งคว้างที่สุดนางจางเหมิงก็ปรากฏตัวขึ้นในโลกของเขาแต่ในตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอตรงกันข้ามกับนางจางเหมิงที่ถูกใจเขาตั้งแต่แรกและเริ่มตามจีบเขาจากนั้นไม่นานทั้งคู่ก็สานสัมพันธ์ฉันคนรักโดยในระหว่างที่คบหากันในหวังหลงผู้หญิงที่ภายนอกดูดีแต่ข้างในจิตใจโหดเหี้ยมคนนี้หัวปักหัวปั๊มถึงกับสักรูปเครื่องตัวของนางจางเหมิงที่แผ่นหลังตัวเองเห็นได้ว่าเขาหลงไหลนางจางเหมิงมากแค่ไหนแต่ในตอนนั้นนางจางเหมิงยังไม่ได้หย่ากับสามีหรืออาจเรียกได้ว่าเธอคือผู้หญิงที่ยังมีสามีอยู่ดังนั้นพอในหวังซึ่งเป็นคนยึดมั่นในหลักการมาตลอดรู้เรื่องเข้าต่อให้หลงนางจางเหมิงมากแค่ไหนก็ยืนกรานจะขอเลิกหากแต่เพื่อรั้งเขาไว้นางจางเหมิงถึงกับเปลือยกายยืนบนขอบหน้าต่างชั้น15ของโรงแรมในหวังตกใจมากเพราะถึงอย่างไรชีวิตคนก็สำคัญแถมยังเป็นชีวิตของนางจางเหมิงที่รักด้วยหลังจบเรื่องนางจางเหมิงกลัวในหวังกลับคำเลยกรีดนิ้วเขียนหนังสือสาบานไว้1 ฉบับโดยเขียนเอาไว้ว่าฉันรักในหวังจื้อเจี้ยนฉันจะแต่งงานกับเขาขณะเดียวกันเธอก็บังคับให้ในหวังเขียนหนังสือสาบานเช่นกันซึ่งในหวังก็ทำตามโดยเขียนเอาไว้ว่ารักคุณชั่วฟ้าดินสลายสุดท้ายแล้วจากการรังควานของนางจางเหมิงในหวังเลยจำต้องคงความสัมพันธ์กับเธอไว้3 เดือนให้หลังในหวังก็ได้รับโทรศัพท์จากตำรวจซึ่งก็คือสามีของนางจางเหมิงเขาแสดงท่าทีสงบเยือกเย็นมากพูดแค่ว่าหวังให้เรา3 คนมาคุยกันดีๆต่อหน้าสักครั้งซึ่งหลังจากที่เจอกันแล้วสามีของนางจางเหมิงก็ให้ภรรยาตัดสินใจและบอกว่าตัวเองจะไม่แทรกแซงเด็ดขาดสุดท้ายนางจางเหมิงก็เลือกในหวังและหย่าร้างกับสามีแต่สามีของนางจางเหมิงเป็นคนเที่ยงตรง
ดังนั้นพอครอบครัวของนางจางเหมิงรู้เรื่องหย่าร้างเข้าก็โกรธนายหวังผู้เป็นมือที่3สุดขีดวิ่งมาหาเรื่องที่บริษัทของเขาทุกวันทำให้นายหวังไม่สามารถอยู่ในบริษัทต่อได้สุดท้ายก็ต้องทิ้งงานเงินเดือนสูงๆเกษียณก่อนเวลาได้รับเงินทดแทนแค่ 40,000 หยวนราว 197,000 บาทเมื่อหมดพันธะกับบริษัทและการแต่งงานแล้วนายหวังกับนางจางเหมิงก็อยู่กินด้วยกันโดยที่ตัวติดกันทุกวันแต่ในช่วงเวลานั้นบริษัทของนางจางเหมิงเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องของกระแสเงินสดแต่เธอเคยชินกับการใช้เงินเป็นเบี้ยชอบซื้อของใช้ฟุ่มเฟือยทำให้เงินทดแทน 40,000 หยวนของนายหวังเหลืออยู่เพียงน้อยนิดอย่างรวดเร็วแต่นายหวังก็ไม่กล้าจะไปควบคุมเพราะนางจางเหมิงนิสัยโมโหร้ายเจอเรื่องไม่สบอารมณ์นิดหน่อยก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟแต่เวลาที่อารมณ์ดีๆนายหวังจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นฮ่องเต้ได้รับการปฏิบัติแบบที่ผู้ชายหลายๆคนใฝ่ฝันหาแต่เวลาที่อารมณ์ไม่ดีนางจางเหมิงจะทุบตีด่าว่าเขาซึ่งนายหวังใช้คำบรรยายว่าเธอทำราวกับผมไม่ใช่คนนายหวังเลยได้แต่สงบเสงี่ยมตลอดมาทั้งรักทั้งกลัวนางจางเหมิงแต่ในช่วงที่ฐานะการเงินงอนแง่นสุดๆนี้ลูกสาวของนางจางเหมิงก็สอบเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมที่สิงคโปร์ได้เป็นโรงเรียนที่2แม่ลูกใฝ่ฝันนางจางเหมิงเลยพาลูกสาวไปเรียนที่สิงคโปร์และเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เป็นแม่ที่อยู่เป็นเพื่อนลูกเรียนหนังสือแต่ตามกฎหมายสิงคโปร์คุณแม่ในลักษณะนี้จะห้ามทำงานเป็นเวลา1 ปีดังนั้นเพื่อประหยัดเงินนางจางเหมิงเลยจำเป็นต้องแบ่งอีกครึ่งห้องให้คุณแม่คนอื่นเช่าด้วยซึ่งก็คือนางหยางเจี๋ยกับเด็กหญิงหลีส่วนนายหวังก็อยู่ที่ประเทศจีนตลอดไม่ได้ไปสิงคโปร์ด้วยเขาอาศัยโอกาสนี้บอกเลิกกับนางจางเหมิงยุติความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมปี 2018แต่ดูเหมือนนางจางเหมิงจะมีเสน่ห์พิเศษเพราะตอนที่เธอกลับจีนไปหานายหวังเธอใช้เวลาแค่3 วันก็ทำให้นายหวังกลับมาหลงเธอใหม่อีกครั้งซ้ำยังไปใช้ชีวิตที่สิงคโปร์ด้วยกันตามคำชวนของนางจางเหมิงเสียด้วยและโศกนาฏกรรมก็เริ่มขึ้นณจุดนี้เมื่อมาถึงสิงคโปร์นางจางเหมิงก็ให้นายหวังอาศัยอยู่ในห้องเก็บของขนาด10 ตารางเมตรภายในไม่มีทั้งเตียงและเฟอร์นิเจอร์ต้องอาศัยพรมบนพื้นเป็นเบาะรองนอนในช่วงเวลานั้นห้องเก็บของดังกล่าวกลายเป็นคุกของนายหวังเพราะในวันแรกที่นายหวังมาถึงสิงคโปร์นางหยางเจี๋ยก็บอกกับนางจางเหมิงว่าไม่อยากให้นายหวังอยู่ที่นี่เหตุผลคือในห้องมีแต่ผู้หญิงล้วนการมีผู้ชายสักคนมันไม่สะดวกเท่าไหร่นักนางจางเหมิงกังวลว่านางหยางเจี๋ยจะย้ายออกและจะไม่มีใครมาแชร์ห้องเช่ากับตัวเองเลยทำการตัดสินใจที่ไร้ความเป็นมนุษย์ถ้าหากนางหยางเจี๋ยกับลูกอยู่บ้านห้ามนายหวังเดินออกจากประตูห้องเก็บของถ้าหากปวดหนักปวดเบาก็ให้ใช้กระดาษกับถุงพลาสติกแก้ปัญหาเอานางหยางเจี๋ยเห็นนางจางเหมิงเด็ดขาดก็โอเคกับวิธีการดังกล่าวโดยไม่ได้ไตร่ตรองถึงความรู้สึกของนายหวังเขายังต้องใช้จ่ายเงินของตัวเองซื้อของทำอาหารให้นางจางเหมิงกับลูกทุกวันตามคำร้องขอของนางจางเหมิงแต่ทว่าทำแล้วกลับไม่ได้นั่งกินกับ2 แม่ลูกนั้นด้วยต้องรอให้พวกเธอกินเสร็จก่อนแล้วค่อยเก็บของเหลือกินทีหลังแม้แต่เสื้อผ้าของ2 แม่ลูกไปจนถึงชั้นในก็ให้นายหวังเก็บซักแต่นี่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่แย่ที่สุดนางจางเหมิงยังกำหนดให้นายหวังห้ามใส่เสื้อผ้าเวลาอยู่ในห้องเก็บของด้วยเธอจะได้ไปเล่นจ้ำจี้กับเขาได้ตลอดเวลานายหวังเองก็ไม่เคยนึกถึงผลลัพธ์มาก่อนแต่ทุกครั้งที่ขอเลิกกับนางจางเหมิงผลที่ตามมามันทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวเสมอนายหวังเลยไม่กล้าพูดถึงอีกเป็นเวลานานแต่การทะเลาะเบาะแว้งของทั้งคู่ก็เริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆความเครียดแค้นค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจนายหวังและควบคุมไม่อยู่อีกต่อไปจนกระทั่งปะทุออกมาในคืนวันที่18 กันยายนปี 2008เวลา1 ทุ่มตรงของวันเกิดเหตุซึ่งก็คือวันที่18 กันยายนปี 2008นางจางเหมิงอยากกินปูจึงให้นายหวังไปซื้อแต่ในสิงคโปร์ปูคืออาหารที่มีราคาแพงประกอบกับเงินชดเชยของนายหวังเหลือไม่มากเลยซื้อกลับมาแค่ปลาตัวเดียวไม่นึกว่าจะต้องเจอกับคำด่าของนางจางเหมิงแม้ว่าตลอดเวลาที่ถูกด่านายหวังจะไม่พูดจาตอบโต้เลยก็ตามแต่พอกลับเข้าห้องเก็บของตัวเขายิ่งคิดก็ยิ่งแค้นต้องเข้าใจด้วยว่าเมื่อก่อนนายหวังเป็นพนักงานระดับสูงไม่เพียงรายได้สูงยังเป็นที่เคารพนับหน้าถือตาของผู้คนแต่นับจากได้รู้จักกับนางจางเหมิงไม่เพียงสูญเสียการงานยังถูกเธอรังแกดูถูกเอาเปรียบทุกวัน
ในหวังเงยหน้าขึ้นไล่สายตามองห้องเก็บของขนาดเล็กกว่า10 ตารางเมตรความเครียดแค้นนานนับปีก็ปะทุขึ้นและในจังหวะเดียวกันนั้นนางหยางเจี๋ยกับลูกสาวก็พบเห็นฉากอันน่าหวาดเสียวของนายหวังเข้าพอดีเสียงหวีดร้องอันเกิดจากความกลัวของพวกเธอทำให้นายหวังสังเกตเห็นพวกเธอและหันมาหาพวกเธอบ้างหลังจากเกิดเหตุนายหวังไม่เลือกที่จะหนีในทันทีแต่เขาเลือกอาบน้ำอุ่นๆเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่แต่พอรอจนทำทุกอย่างเสร็จตำรวจก็มาถึงประตูห้องจับกุมเขาได้คาที่เกิดเหตุแล้วในชั้นศาลนายหวังไม่ได้แก้ต่างให้กับตัวเองเลยสักคำสุดท้ายเขาก็ถูกตัดสินให้มีความผิดในข้อหาทำให้นางจางเหมิงกับลูกสาวและนางหยางเจี๋ยเสียชีวิตรวมถึงข้อหาอื่นและถูกลงโทษให้แขวนคอในช่วงระยะเวลาที่รอการลงโทษนายหวังได้เขียนจดหมายหลายฉบับขอโทษครอบครัวของนางหยางเจี๋ยแต่ไม่เคยเขียนหาครอบครัวนางจางเหมิงเลยแสดงชัดว่าเขายังเกลียดนางจางเหมิงอยู่มิหนำซ้ำนับตั้งแต่เขาถูกจับจนกระทั่งกำลังจะถูกลงโทษใบหน้าของเขามีรอยยิ้มอยู่เสมอไม่มีใครรู้ถึงความหมายเบื้องหลังรอยยิ้มและไม่มีใครล่วงรู้ถึงจิตใจของเขาด้วยจากการเปิดเผยของตำรวจนับจากที่นายหวังถูกจับอารมณ์ของเขาสงบนิ่งมากพูดจามีหลักมีฐานแถมก่อนถูกลงโทษยังเขียนจดหมายหาครอบครัวสั่งเสียว่าเมื่อเขาจากไปแล้วขอให้บริจาคอวัยวะของเขาให้คนที่ต้องการบางทีนายหวังอาจจะรู้สึกเสียใจจริงๆแต่โทษที่เขาได้รับก็สมควรแก่ความผิดที่เขาได้กระทำลงไปเช่นกันแต่ถ้าเราหันกลับไปพิจารณาดีๆจริงๆแล้วการกระทำของนายหวังนั้นราวกับเป็นลิขิตสวรรค์และตัวเขาก็ไม่ใช่ปีศาจหากว่านายหวังไม่ได้เจอกับนางจางเหมิงชีวิตของเขาก็จะสงบสุขราบรื่นและคงไม่มีกิเลสตัณหาขนาดนั้นหากแต่ความราบเรียบบางทีก็ไม่ใช่ความสุขบางทีนี่อาจเป็นมนต์เสน่ห์แห่งรักมันทำให้คนเลวกลับตัวเป็นคนดีได้และทำให้คนดีๆกลายเป็นปีศาจได้เช่นกันดังนั้นการได้พบคนที่ถูกต้องคือสิ่งสำคัญเพราะในยามที่คุณรักอีกฝ่ายพฤติกรรมของอีกฝ่ายจะส่งผลกับคุณเสมอดังนั้นการหาคนรักที่มั่นคงทางอารมณ์จึงเป็นสิ่งสำคัญมากคนที่มีอารมณ์รุนแรงถึงขั้นวิปริตผิดปกติแบบนางจางเหมิงมีแต่นำมาซึ่งความทุกข์ให้แก่คนรอบตัวถึงเขาหรือเธอจะนำพาความสุขสุดยอดทางกายมาให้แก่คุณได้มากมายก็ต้องรู้จักสงบจิตสงบใจอย่าทำเป็นเหมือนในหวังที่ลังเลไม่ตัดขาดเพียงเพราะความสุขชั่วครู่ชั่วยามจนสุดท้ายก็สูญเสียความเป็นคนสูญเสียตัวตนสูญเสียวิจารณญาณทำลายตัวเองและทำลายชีวิตเขาทั้งชีวิตเอาล่ะครับนี่คือเรื่องราวในวันนี้ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับหากมีความเห็นประการใดกับคดีนี้กระดานคอมเมนต์ยินดีต้อนรับเสมอและขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามและการสนับสนุนและที่นี่คือสำนักสืบลับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ของย่านควีนนิวยอร์กร่างของแม่บ้านแสนสวยผู้หนึ่งถูกพบอยู่ในกระเป๋าฮอกกี้สามีของเธอได้รับข้อความอันน่าสะพรึงที่ถูกส่งมาจากโทรศัพท์มือถือของภรรยาเธอยังเคยโพสต์ข้อความตามหาสเปรย์พริกไทยหรือคนร้ายจะก่อเหตุเพราะสบโอกาสเท่านั้นขณะเดียวกันก็มีเพื่อนในโซเชียลมีเดียที่สนอกสนใจเธอเป็นพิเศษเขาเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้หรือเปล่าสวัสดีครับทุกคนที่นี่คือสำนักสืบลับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคดีร่างของแม่บ้านในกระเป๋าฮอกกี้เมื่อวันเสาร์ที่16เมษายนปี2022เดิมคิดว่าตำรวจต้องใช้เวลาไขคดีค่อนข้างนานแต่คาดไม่ถึงว่า6วันหลังจากเกิดเหตุในเช้าวันพฤหัสบดีตำรวจก็ประกาศตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งอีกฝ่ายก็ยอมรับอย่างหมดเปลือกว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุซึ่งตรงนี้ต้องขอชื่นชมฝีมือของเจ้าหน้าที่เรามาดูรายละเอียดของคดีที่เป็นพาดหัวข่าวทั่วอเมริกาเกี่ยวกับการหายตัวไปของออซอลยากาอัลแม่บ้านนิวยอร์กมาย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่16เมษายนปี2022ด้วยกันเลยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านควีนนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาหลังจากการระบาดของโควิด -19 การรักษาความสงบก็ทำได้ยากยิ่งขึ้นเมื่อบรรดาคนไร้บ้านหรือคนที่มีอาการทางจิตต่างทยอยย้ายเข้ามาอยู่ตัวเมืองและเตะเตร่ไปตามท้องถนนทั่วทุกสายทำให้ผู้คนต่างรู้สึกไม่ปลอดภัยโดย The New York Post ได้เปรียบเทียบอัตราการเกิดอาชญากรรมของ5ย่านหลักในนิวยอร์กจากการโทรแจ้ง911พบว่าย่านควีนถือเป็นพื้นที่มีความปลอดภัยสูงสุดโดยย่านดังกล่าวมีประชากรมากเป็นอันดับ2ของนิวยอร์กขณะเดียวกันก็เป็นย่านที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุดด้วย
อย่างไรก็ตามในวันที่ 16 เมษายน ปี 2022 ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังพาสุนัข2 ตัวของเขาออกไปเดินเล่นที่สวนฟอเรสต์พาร์คก็พบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่อยู่ตรงทางเดินด้านหน้าเนื่องจากดวงตาข้างซ้ายของเขาไม่ค่อยดีดังนั้นจึงมองไม่เห็นกระเป๋าที่อยู่ด้านหน้าของเขาและด้วยปัญหาทางด้านสายตาจึงไม่ได้สังเกตเห็นว่าบริเวณใกล้กันกับกระเป๋ามีคราบของเหลวสีแดงซึมออกมาเมื่อเขาเปิดซิปด้านบนออกก็ต้องตกตะลึงเพราะเห็นขาคู่หนึ่งโผล่ออกมาจึงได้รีบโทรแจ้ง 911 ทันทีโดยตำรวจได้รับแจ้งเหตุในเวลา 8:02 นาทีและสถานที่เกิดเหตุคือบริเวณใกล้กับแจ็คกี้โรบินสันพาร์คเวย์ของย่านควีนเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงอย่างรวดเร็วพร้อมทั้งปิดกั้นที่เกิดเหตุไว้หลังจากการตรวจสอบจึงพบว่ากระเป๋าใบดังกล่าวน่าจะถูกเคลื่อนย้ายมาจากพื้นที่ Forest Hill ซึ่งเป็นย่านที่อยู่ของคนมีฐานะหลังจากผ่านซอยเล็กๆที่มีต้นไม้ปกคลุมเจ้าหน้าที่ก็มาถึงบ้านแบบวินเทจหลังหนึ่งบนถนนจูโน่ 72-24 ซึ่งมีมูลค่า$2 ล้านหรือประมาณ 68,960,000 บาทตำรวจเข้าควบคุมพื้นที่อย่างรวดเร็วพร้อมทั้งเข้าไปในตัวบ้านหลังดังกล่าวพบว่ามีคราบของเหลวสีแดงจำนวนมากอยู่บริเวณชั้น1และชั้นใต้ดินจึงสรุปว่าบ้านหลังนี้คือที่เกิดเหตุแรกหลังจากตรวจสอบร่างที่พบแล้วเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าผู้เคราะห์ร้ายคืออซอลยากาอัลภรรยาเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวซึ่งอายุ51 ปีในขณะนั้นเนื้อตัวของเธอมีบาดแผลเกือบ60 แห่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมตำรวจนิวยอร์กบอกกับสื่อว่าจากจำนวนบาดแผลแสดงให้เห็นถึงความโกรธเกรี้ยวของคนร้ายราวกับมีความแค้นเคืองอันใหญ่หลวงกันแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือหลังจากตำรวจเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุก็ได้พบกับลูกชายคนเล็กของผู้เคราะห์ร้ายซึ่งอายุเพียง13 ปีอาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังโดยเขาถูกพบตัวอยู่ชั้นบนในสภาพที่สลึมสลือและไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุอันน่าสะพรึงกับแม่ของเขาอยู่ด้านล่างของตัวบ้านฮาวเวิร์ด คลายวัย51 ปีสามีของผู้เคราะห์ร้ายก็มีหลักฐานแน่นหนาว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเนื่องจากในวันดังกล่าวเขาพาลูกชายคนโตวัย17 ปีเดินทางไปต่างรัฐเพื่อดูมหาวิทยาลัยที่จะเข้าศึกษาต่อเขายังแจ้งกับตำรวจว่ารู้สึกกังวลกับความปลอดภัยของครอบครัวเพราะก่อนหน้านี้ตนเองได้รับข้อความที่ส่งมาจากมือถือของภรรยาที่ระบุว่าคนที่จะถูกทำร้ายเป็นรายถัดไปคือทุกคนในครอบครัวเห็นได้ชัดว่ามีคนแอบใช้มือถือของเธอเนื้อหาในนั้นยังบอกอีกว่าหลายปีก่อนภรรยาของเขาเคยส่งคนผู้นั้นเข้าคุกและตอนนี้เขาก็ออกมาแล้วทั้งหมดเป็นแค่การเบี่ยงเบนความสนใจหรือมีเหตุผลอื่นแอบแฝงอยู่กันแน่ในตอนแรกตำรวจจึงยังไม่ได้สรุปอะไรและยังไม่ได้ตัดฮาวเวิร์ดผู้เป็นสามีออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแต่สิ่งที่ต้องจัดการเร่งด่วนในตอนนี้คือเขาต้องรีบหาซื้อตั๋วเพื่อบินกลับมารายงานตัวที่สถานีตำรวจโดยเร็วนอกจากนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงขึ้นในชุมชนที่เคยเงียบสงบย่อมทำให้ผู้คนหวาดวิตกและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาอย่างไรก็ตามตำรวจเองก็พบเบาะแสสำคัญบางอย่างที่คนร้ายทิ้งเอาไว้ในถังขยะหน้าโรงจอดรถนั่นคือรองเท้าบูทคู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยคราบของเหลวสีแดงซึ่งกำลังนำไปตรวจสอบ DNA เหลือแค่รอเวลาเท่านั้นคนร้ายมีความแค้นใหญ่หลวงอะไรกับอซอลย่ากันแน่คำถามนี้ก็เป็นประเด็นที่สื่อต่างๆนำมาพาดหัวข่าวตลอดหลายวันที่ผ่านมาอซอลย่าเรียนจบสาขาการบริหารจัดการธุรกิจนานาชาติจากวิทยาลัยธุรกิจบูดาเปสต์ปัจจุบันเป็นแม่บ้านแม้จะอายุ51 ปีแล้วแต่สิ่งที่เธอโพสต์ลงโซเชียลก็ยังเต็มไปด้วยเสน่ห์ไม่เพียงมีผมสีบลอนด์รูปร่างสวยสง่าแต่ยังโพสต์ภาพครอบครัวสุขสันต์อีกทั้งรูปภาพแต่งงานอันหวานชื่นกับสามีของเธอลงบน Facebook อยู่เสมอในโพสต์รูปภาพครอบครัวคืนส่งท้ายปีเก่าอซอลย่ายังได้เขียนบรรยายเอาไว้ว่าขอให้ปี 2022 เป็นปีที่ดีฮาวเวิร์ด คลายผู้เป็นสามีเป็นหุ้นส่วนและผู้ก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่เน้นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนและเทคโนโลยีโลหะจากโพสต์บน Facebook จะเห็นว่าพวกเขาร่ำรวยแค่ไหนไม่เพียงมีบ้านอยู่บนถนนสายที่ดีที่สุดของควีนแต่ยังไปเที่ยวตามที่ต่างๆมาทั่วไม่ว่าจะเป็นกรุงปารีสของฝรั่งเศสโตเกียวของญี่ปุ่นและปักกิ่งของจีนล้วนมีภาพครอบครัวสุขสันต์แม้กระทั่งในช่วงโควิดที่มีการล็อกดาวน์อซอลย่าและลูกๆก็ยังคงไปเที่ยวพักร้อนที่ทะเลโดยรอบอย่างต่อเนื่องสามีทั้งรวยทั้งเก่งลูกชายคนโตวัย17ก็เรียนดีและยังมีฝีมือด้านเปียโนจนได้ไปแข่งและแสดงตามที่ต่างๆ
ตอนนี้พ่อก็กำลังพาไปเสาะหาที่เรียนมหาวิทยาลัยอย่างไรก็ตามจากหน้า Facebook จะเห็นได้เลยว่าเธอมีครอบครัวสุขสันต์ที่น่าอิจฉาเป็นที่ชื่นชมของบรรดาเพื่อนบ้านพวกเขาบอกกับสื่อว่าครอบครัวนี้อาศัยในย่านดังกล่าวมาเป็นเวลาประมาณ9 ปีแล้วซอย่าเป็นแม่ที่ดูแลเอาใจใส่ลูกๆดีมากอีกทั้งครอบครัวก็รักใคร่กลมเกลียวกันพ่อแม่และพี่สาวของซอย่าเองก็มักจะแวะเวียนมาเยี่ยมอยู่บ่อยครั้งในบรรดาเพื่อนบ้านคิดไม่ออกเลยว่าใครจะมีความแค้นอันใหญ่หลวงกับครอบครัวนี้ได้ตำรวจนิวยอร์กพยายามแกะรอยการใช้ชีวิตวันสุดท้ายของซอย่าในช่วงกลางวันของวันศุกร์ซอย่าอยู่ในสวนหลังบ้านตลอดทั้งวันจนถึงตอนค่ำเธอจึงออกไปดูโชว์ที่ลินคอร์เซ็นเตอร์กับเพื่อนเวลาประมาณเที่ยงคืนจึงกลับมาที่บาร์แห่งหนึ่งใกล้กับย่านควีนที่บ้านของเธอตั้งอยู่และดื่มอยู่ที่นั่นตามลำพัง40 นาทีราวกับกำลังรอใครบางคนจนกระทั่งเวลาเที่ยงคืน40 นาทีของวันเสาร์ซอย่าจึงกลับถึงบ้านตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะสะกดรอยตามมาและทำร้ายเธอที่บ้านในเวลาเที่ยงคืน40 นาทีของวันเสาร์จากนั้นเธอก็ถูกลากไปที่ห้องใต้ดินนำร่างไปใส่ไว้ในกระเป๋าฮอกกี้สีดำเวลาประมาณตี 5ของวันเสาร์ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายใช้มือถือของซอย่าส่งข้อความข่มขู่ไปหาสามีของเธอโดยมีเนื้อหาว่ารายถัดไปที่จะถูกทำร้ายก็คือครอบครัวของคุณทุกคนเวลา 8 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 16 เมษายนขณะที่ชายคนหนึ่งนำสุนัขออกไปเดินเล่นก็พบกับกระเป๋าใบนั้นจึงได้โทรแจ้งความหลัง 8 โมงเช้าเมื่อร่างของซอย่าถูกพบตำรวจก็เดินทางมาถึงบ้านของเธอนำตัวลูกชายคนเล็กวัย 13 ปีไปสอบปากคำที่สถานีแต่หลังจากนั้นก็ได้รับการปล่อยตัวเพราะไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาได้ออกจากบ้านในคืนวันเกิดเหตุจากการตรวจสอบพบว่าในเดือนพฤษภาคมปี 2020 สามีของซอย่าเคยโทรแจ้ง 911 เนื่องจากภรรยาออกไปเดินเล่นตอนเที่ยงคืนแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ยังไม่กลับบ้านจากบันทึกของตำรวจแสดงให้เห็นว่าซอย่าเคยหายตัวไปเป็นระยะเวลาสั้นๆเวลาผ่านไป2 เดือนเธอก็โพสต์ข้อความสอบถามวิธีการหาซื้อสเปรย์พริกไทยบนหน้า Facebook โดยมีเนื้อหาว่าเมื่อไม่นานมานี้จากเหตุการณ์ที่ผู้หญิงในพื้นที่คนหนึ่งถูกสะกดรอยตามในละแวกใกล้เคียงก็มีคนร้ายเพิ่มมากขึ้นจึงอยากจะสอบถามข้อมูลว่าจะหาซื้อสเปรย์ป้องกันตัวหรือสเปรย์พริกไทยได้จากที่ไหนเพื่อพกเอาไว้ใช้เวลาที่ออกไปวิ่งในสวนเธอยังระบุอีกว่าเมื่อออกไปข้างนอกต้องระมัดระวังตัวให้ดีถ้าอย่างนั้นเธอถูกสะกดรอยตามระหว่างที่เดินทางกลับบ้านกลางดึกหรือเปล่านั่นก็หมายความว่าคนร้ายก่อเหตุได้เพียงเพราะสบโอกาสเท่านั้นขณะที่ตำรวจยังสืบหาความจริงอยู่นักสืบกลุ่มหนึ่งก็ได้ส่งข้อมูลมาว่าเวลาประมาณตี 4:30ของเช้าวันเสาร์กล้องวงจรปิดใกล้กับถนนอเวนิว 75 สามารถบันทึกภาพบุคคลปริศนากำลังลากกระเป๋าไปบนถนนได้แม้ภาพจะไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ก็สามารถระบุได้ว่าบุคคลดังกล่าวเป็นชายชะกันและสามารถยืนยันได้ว่ากระเป๋าที่เขาลากเป็นใบเดียวกับกระเป๋าฮอกกี้ที่ถูกพบเมื่อมีทั้งผลตรวจ DNA จากรองเท้าบูทที่เปื้อนคราบของเหลวสีแดงและภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจจึงสามารถจำกัดขอบเขตของผู้ต้องสงสัยได้ถ้าอย่างนั้นชายปริศนาผู้นี้เป็นใครกันแน่ความจริงหลังจากตรวจค้นที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีข้อสรุปเบื้องต้นนั่นคือคนร้ายต้องเป็นคนคุ้นเคยกับซอย่าหรือไม่ก็คุ้นเคยกับครอบครัวนี้เพราะไม่พบร่องรอยการงัดแงะประตูเมื่อดูจากลักษณะการก่อเหตุเจ้าหน้าที่คิดว่าคนร้ายต้องมีความโกรธแค้นกับซอย่าเป็นการส่วนตัวและเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเพราะถ้ามีการวางแผนไว้น่าจะต้องจัดการสถานที่เกิดเหตุให้เรียบร้อยกว่านี้เมื่อเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำบรรดาเพื่อนฝูงและคนรู้จักของครอบครัวก็มีคนผู้หนึ่งเปิดเผยเบาะแสสำคัญบางอย่างนั่นก็คือครอบครัวซอย่าเคยจ้างช่างซ่อมบำรุงคนหนึ่งซึ่งเขาผู้นี้คุ้นเคยกับครอบครัวของเธอเป็นอย่างดีอีกทั้งยังรู้ว่ากุญแจสำรองซ่อนอยู่ที่ไหนดังนั้นจึงเป็นไปได้สูงที่จะสามารถเข้ามาภายในบ้านได้โดยไม่ต้องงัดแงะประตูเมื่อตรวจสอบข้อความในมือถือของซอย่าตำรวจพบว่าเธอเคยส่งข้อความหวานชื่นหาเพื่อนชายคนหนึ่งและหนึ่งในนั้นคือช่างซ่อมบำรุงผู้นี้ซึ่งตำรวจกำลังจะนัดเขามาให้ปากคำขณะเดียวกันก็ดูเหมือนว่าซอย่าจะมีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกว่าการเป็นเจ้านายกับลูกจ้างกับเขาและจากร่องรอยที่ผ่านมาทั้งสองก็ดูเหมือนเป็นคนรักกันเพียงแต่ตำรวจยังไม่สามารถระบุได้ว่าค
ความสัมพันธ์ดังกล่าวเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่และสิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ดังนั้นจึงไม่สามารถคาดเดาส่งเดชได้แต่อาจจะเป็นเพราะการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้คนร้ายรู้ตัวว่าไม่ช้าก็เร็วตนเองคงจะต้องถูกจับดังนั้นในคืนวันพุธเขาจึงได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและคนผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือเดวิดโบโนล่าช่างซ่อมบำรุงที่ตำรวจกำลังจะนัดมาสอบปากคำนั่นเองอีกทั้งเขายังยอมรับว่าตนเองเป็นคนก่อเหตุพร้อมทั้งเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังในเช้าวันพฤหัสบดี6 วันหลังจากเกิดเหตุตำรวจได้จัดงานแถลงข่าวว่าเดวิดโบโนล่าซึ่งอายุ44 ปีในขณะนั้นได้ถูกตั้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนาและมีอุปกรณ์ผิดกฎหมายไว้ในครอบครองเจมส์ เอสซิกหัวหน้าสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจนิวยอร์กกล่าวว่าเดวิดถูกว่าจ้างให้เป็นช่างซ่อมบำรุงในบ้านของออซอลย่านานวันเข้าพวกเขาก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันเป็นเวลาอย่างน้อย2 ปีเดวิดกล่าวว่าทั้งสองเพิ่งกลับมาคบหากันอีกเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เธอจากโลกนี้ไปความสัมพันธ์ของพวกเขายุติลงแล้วในโซเชียลมีเดียเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2020 เดวิดยังได้โพสต์ข้อความบน Facebook ของเธอที่แสดงออกถึงความเสน่หาเป็นภาษาสเปนเพื่อบรรยายว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดและดูเหมือนกำลังมีความรักเดวิดบอกกับตำรวจว่าเขาใช้กุญแจสำรองแอบเข้าไปในบ้านของออซอลย่าตอนนั้นทั้งสองอยู่ในชั้นใต้ดินกำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรงเนื่องจากปัญหาเรื่องความสัมพันธ์จากนั้นเขาก็นำอุปกรณ์ด้ามหนึ่งจู่โจมใส่เธอถึง55 ครั้งภายหลังจึงมีคนโทรแจ้งความว่าพบร่างของออซอลย่าอยู่ในกระเป๋าฮอกกี้ต่อมาเดวิดก็หนีไปที่ฟอเรสต์พาร์คพนักงานสอบสวนพบเสื้อแจ็คเก็ตของเขาอยู่ที่นั่นและยังพบเสื้อยืดซึ่งถูกทิ้งเอาไว้อีกที่หนึ่งด้วยรวมถึงผ้าพันแผลที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงสุดท้ายยังพบอุปกรณ์ก่อเหตุในบ้านตำรวจยังระบุอีกว่าพวกเขากำลังรอหลักฐานทางนิติเวชและกำลังค้นหาคลิปวงจรปิดเพิ่มเติมตอนนี้ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยรายอื่นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าพวกเขามีหลักฐานมากพอที่จะยื่นฟ้องเดวิดในข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนาเมื่อมาถึงตรงนี้ความจริงก็โผล่ออกมาให้เห็นตั้งแต่วันที่16 ถึง 21 เมษายนตำรวจใช้เวลาไขคดีเพียงแค่6 วันส่วนการพิจารณาคดีในชั้นศาลหลังจากนี้ยังต้องใช้เวลาอีกยาวนานไม่ว่าอย่างไรก็ตามอย่างน้อยการจับคนร้ายได้ก็ทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในย่านควีนสามารถเบาใจไปได้เปราะหนึ่งขณะเดียวกันหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างผู้ก่อเหตุกับผู้ก่อร้ายถูกเปิดเผยออกไปไม่เพียงแต่ทำให้เพื่อนบ้านและสังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเท่านั้นแต่เกรงว่าแม้แต่สามีของออซอลย่าเองก็คงรับไม่ได้เขาถูกภรรยาหักหลังและคนคนนั้นก็ยังเป็นลูกจ้างที่นำภัยอันใหญ่หลวงมาสู่ตัวของเธอถ้าตอนนี้เขาได้ไปย้อนดูรูปภาพอันหวานชื่นที่ภรรยาโพสต์ลง Facebook คงจะรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยผมคิดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับคนที่กำลังมีพฤติกรรมนอกลู่นอกทางได้เป็นอย่างดีความรู้สึกไม่ใช่เกมบางทีคุณอาจคิดว่าการนอกใจช่วยเติมรสชาติให้ชีวิตแต่งงานแต่คุณจะไม่มีทางหยุดพวกสุดโต่งได้โดยเฉพาะเหมือนในคดีนี้ที่ฝ่ายหญิงเป็นคุณนายแสนสวยที่มีฐานะร่ำรวยแต่ชู้รักกลับเป็นช่างซ่อมบำรุงที่ไม่มีการศึกษาและไม่มีเงินเขาเห็นคุณโพสต์โชว์รูปชีวิตแต่งงานอันแสนสุขจากนั้นคุณก็แอบเขี่ยเขาทิ้งลับหลังแล้วจะทำใจให้สงบได้ยังไงดังนั้นผมจึงคิดว่าการที่ทั้งสองทะเลาะกันน่าจะมาจาก2 สาเหตุหลักถ้าไม่ใช่เพราะต้องการเงินเพื่อมาปกปิดความสัมพันธ์นี้ไม่ให้รู้ไปถึงหูของสามีฝ่ายหญิงก็เพราะต้องการคนเรียกร้องให้เธออย่าขาดกับสามีแต่เหตุผลข้อ2เป็นไปได้น้อยเพราะต่อให้เธอยอมหย่ามาอยู่กับเขาแทนจริงๆแล้วเขาจะเลี้ยงดูเธอไหวหรอทุกคนคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะเหตุผลอะไรกันแน่เอาล่ะครับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ช่องด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปเรื่องจริงแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยการสนับสนุนของทุกคนเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไปที่นี่คือสำนักสืบลับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ